Australian Buster มีเสียงที่ต่ำเหมือนสิงโต Lyrebird สามารถทำเสียงเหมือนกับเด็กที่กำลังร้องไห้อยู่ได้ Gatsby มีเสียงเหมือนเครื่องดนตรี Black-collared Darlings มีเสียงเหมือนกับเด็กที่กำลังร้องไห้อย่างตะโกน Horn Screamer มีเสียงเหมือนกับปลา